ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง White Official วันนี้ผมจะมาเจาะลึกถึงเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดเรื่องหนึ่งบนหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินั่นคือเรื่องราวของเมืองที่หายไปกว่า 3,000 ปี เรื่องของเมืองนี้นะครับเคยเป็นแค่ตำนานที่ถูกเล่าต่อๆกันมาในพระคัมภีร์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะกว่าเราจะรู้ว่ามีอยู่จริงเนี่ยก็ผ่านมาศตวรรษที่ 19 แล้วครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆย้อนเวลากลับไปยังจุดเริ่มต้นของอารยธรรมแรกแล้วก็ตีความหลักฐานที่อาจบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกที่ถูกเรียกว่าอนูนากิเทพผู้สร้างมนุษย์ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ก่อนแล้วไปฟังกันได้เลยครับเมื่อพูดถึงอารยธรรมโบราณที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกคงหนีไม่พ้นชื่อของอาณาจักรซูเมเรียนหรือเมโสโปเตเมียชื่อนี้แปลได้ว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสายก็คือแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสประกอบไปด้วยเมืองเจ๋งๆอย่างเออรุกเมืองอูลากัสและอื่นๆสถานที่แห่งนี้แหละครับคือออริจินอลของต้นกำเนิดหลายๆสิ่งเลยไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรมตลาดการค้ากฎหมายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มันคือแสงแรกของมนุษยชาติเลยครับเชื่อไหมครับว่าช่วงเวลาก่อนศตวรรษที่ 19 เนี่ยโลกยังไม่รู้เลยว่าเมโสโปเตเมียคืออะไรแม้แต่ในตำราประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่ที่สุดของยุโรปก็ไม่มีการเอ่ยถึงบาบิโลนและดินแดนระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสเลยทั้งที่อารยธรรมแห่งนี้เคยยิ่งใหญ่ถึงขั้นบันทึกเรื่องราวเป็นลายลักษณ์อักษรมานานกว่า 5,000 ปีแต่กลับจางหายไปตามกาลเวลาเหลือทิ้งไว้เพียงกองหินดินและอิฐกลางทะเลทรายของอิรักตอนใต้โลกยุคนั้นนะครับเชื่อว่าอารยธรรมแรกเริ่มต้นจากอียิปต์กรีกโรมันเป็นที่แรกไม่มีใครรู้เลยว่าลึกลงไปใต้ทะเลทรายทั้งผืนเนี่ยจะซ่อนต้นกำเนิดของเมืองแรกของประวัติศาสตร์โลกเอาไว้แม้แต่คนในพื้นที่นะครับก็ไม่รู้ว่าเนินดินที่พวกเขาเดินทุกวันเนี่ยคือซากของเมืองที่มีชีวิตมาก่อนพระเยซูถึง 3,000 ปีจนเวลาก็ผ่านไปนะครับเข้าสู่ศตวรรษที่ 19 ท่ามกลางแรงผลักดันของจักรวรรดินิยมยุโรปหลายแห่งที่ล้วนเป็นผู้กระหายปัญญาความรู้ชื่อเสียงสมบัติและความยิ่งใหญ่นักโบราณคดีก็เริ่มออกเดินทางไปยังตะวันออกกลางมากขึ้นโดยเฉพาะบริเวณเมโสโปเตเมียบางคนนะครับมาในฐานะนักสำรวจบางคนมาในนามของรัฐบาลและพิพิธภัณฑ์บางคนเป็นแค่นักผจญภัยที่ตกหลุมรักทะเลทรายจนสุดหัวใจเส้นทางที่ทุกคนมุ่งหน้าไปนะครับคือดินแดนแห่งเดียวกันเลยนั่นคือดินแดนแห้งแล้งของอิรักซึ่งณเวลานั้นยังอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิออตโตมันถึงแม้จะยืนอยู่บนนั้นทุกวันนะครับแต่ก็ไม่มีใครรู้เลยว่าใต้ฝ่าเท้าของพวกเขาน่ะคือซากของอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษยชาติที่กำลังรอจูบของเจ้าชายเวลาก็ล่วงเลยไปนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งที่ถูกฝังมานานนับพันปีก็ค่อยๆเผยตัวออกมาช้าๆทีละเล็กละน้อยให้เราได้ค่อยๆโยนโฉมมันสิ่งนี้ถูกเรียกว่าเทรลคำนี้หมายถึงเนินดินสูงๆธรรมดานี่แหละครับแต่สำหรับนักโบราณคดีแล้วมันคือร่องรอยของเมืองที่หายสาบสูญนักสำรวจรายหนึ่งจากอังกฤษนามว่าคอร์เดสเจมลิสคือชายหนุ่มผู้มีความรู้ด้านภาษาและหลงใหลในวัฒนธรรมตะวันออกอย่างลึกซึ้งในช่วงต้นทศวรรษ 1820 เนี่ยพี่แกได้เดินทางผ่านเมืองโบซูเมืองเล็กๆริมแม่น้ำไทกริสดวงตาของลิสนะครับจับจ้องไปยังเนินดินกว้างใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำแห่งนั้นเขากล่าวว่ามันไม่เหมือนเนินดินธรรมดาทั่วไปที่เขาเคยเห็นเพราะมันสูงและใหญ่ผิดปกติแต่เมื่อลิสเดินเข้าไปนะครับพี่แกก็เริ่มสังเกตได้ว่าผิวหน้าของเนินดินนั้นเต็มไปด้วยหินและอิฐโบราณที่มาเรียงตัวกันอย่างมีระเบียบไม่ใช่แค่กองหินธรรมชาติธรรมดากลางทะเลทรายแน่นอนแต่ดูเหมือนซากกำแพงเมืองหรือฐานอาคารบางอย่างแถมอิฐบางชิ้นเนี่ยดูเหมือนมีการผ่านกระบวนการเผาที่มีการควบคุมอุณหภูมิอย่างดีไม่ใช่แค่อิฐจากกองไฟธรรมชาติแน่นอนแต่เป็นผลงานชิ้นเอกของช่างก่อสร้างโบราณและที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่านั้นนะครับคือเมื่อเขาเริ่มพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่หลายคนบอกเล่าว่าพวกเขาขุดพบแผ่นดินเหนียวแบนๆที่มีรอยสลักแปลกๆบางแผ่นถูกเก็บไว้ใช้รองหม้อบ้างไม่ก็ถูกเคลื่องทิ้งเหมือนเศษดินไร้ค่าณช่วงเวลานั้นนะครับแทบไม่มีใครรู้เลยครับว่าแผ่นดินเหล่านั้นคือจารึกของโลกยุคโบราณที่จะเปิดเผยความลับของเมืองที่หายสาบสูญช่วงเวลานั้นนะครับลิสยังไม่ลงมือขุดอย่างเป็นทางการครับเพราะเขาไม่มีทีมโบราณคดีและไม่ได้มีงบจากรัฐบาลแต่สิ่งที่เขาทำได้อย่างหนึ่งคือการสังเกตอย่างพิถีพิถันและจดบันทึกทุกอย่างเอาไว้
ในสมุดเดินทางของริดก่อนกลับจากอังกฤษนั่นเองเขาได้เขียนรายงานทั้งหมดอย่างเป็นทางการและส่งกลับไปยังลอนดอนสหราชอาณาจักรพร้อมระบุข้อความที่ต่อมาจะกลายเป็นประโยคสำคัญว่าเนินนี้อาจไม่ใช่เนินธรรมดามันอาจจะเป็นเมืองโบราณที่หายสาบสูญไปนานแล้วคำกล่าวนั้นแม้จะดูเรียบง่ายนะครับแต่สำหรับคนในยุคนั้นเป็นเหมือนเสียงระฆังของประตูบานแรกที่ทำให้พวกเขาย้อนกลับไปสู่เมืองลับแลที่หลับไหลมานานกว่า 3,000 ปีรายงานของริดไม่ได้แค่จุดประกายในหอสมุดของลอนดอนนะครับแต่กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักผจญภัยนักวิชาการนักหาสมบัติโดยเฉพาะในยุควิกตอเรียนที่ราชสำนักบริเตนกำลังแข่งขันกับฝรั่งเศสเยอรมนีในการแย่งชิงสมบัติจากโลกเก่าซากของเมืองโบราณจึงกลายเป็นสิ่งที่มีค่าไม่ต่างจากไข่ทองคำและข้อมูลจากอดีตก็อาจกลายเป็นหลักประกันของอำนาจปัจจุบันต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าอดีตไม่ใช่แค่เรื่องที่ตายไปแล้วหากแต่เป็นพื้นที่ต่อรองเป็นสมบัติเชิงสัญลักษณ์ที่ใครก็ตามสามารถหยิบเอามาใช้เพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับอำนาจของตัวเองได้เสมอเช่นเดียวกันกับอารยธรรมเมโสโปเตเมียชาติตะวันตกในศตวรรษที่ 19-20 ไม่ได้ขุดหาแค่วัตถุโบราณแต่พวกเขาขุดหาต้นกำเนิดของมนุษยชาติและเมื่อใครก็ตามอ้างสิทธิ์ว่าเราค้นพบอารยธรรมแรกของโลกดันเท่ากับว่าเขามีภาษาทางอำนาจอยู่ในมือเพราะใครก็ตามควบคุมเรื่องเล่าในอดีตก็ควบคุมความเข้าใจของคนในปัจจุบันและอาจชี้ได้แม้กระทั่งว่าใครควรครองโลกใบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่พิพิธภัณฑ์ยุโรปจะเต็มไปด้วยของจากเมโสโปเตเมียอียิปต์และกรีกเพราะวัตถุเหล่านั้นคือเครื่องหมายของอารยธรรมและอารยธรรมคือเครื่องมือของอำนาจสิ่งที่หลายชาติมหาอำนาจแสวงหาจึงไม่ใช่แค่เมืองโบราณหรือแผ่นดินเหนียวแต่คือร่องรอยของความเชื่อที่จะทำให้พวกเขามีประกาศสิทธิ์ในการชี้ขาดสิ่งต่างๆและประกาศกล้าวว่าเราคือผู้สืบทอดความจริงจากพระเจ้าแม้แต่ในหมู่ชนชั้นสูงของอังกฤษการค้นพบเมืองโบราณในทะเลทรายกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความภาคภูมิใจว่าฉันเนี่ยมีเกียรติถ้วยรางวัลเนี่ยอยู่ในมือฉันอะไรทำนองนั้นแต่อย่างไรก็ดีก็ไม่เคยมีใครกลับมาขุดค้นอีกเลยจนให้หลังจากนั้น 20 ปีช่วงทศวรรษ 1940 มีชายหนุ่มอีกคนหนึ่งเดินทางมายังเดินดินแห่งเดียวกันนั้นเขามีนามว่าออสเทน เฮนรี่ เลเยอร์ดหรือออสตัน เฮนรี่ เลเยอร์ดมาพร้อมกับแผนขุดค้นและคนงานจากชนพื้นเมืองหลายคนเลเยอร์ดมีความเชื่อที่ว่าดินแดนเบื้องหน้านี้เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโบราณที่หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์โลกแต่ถ้าเราย้อนกลับไปก่อนที่พวกแรกจะตักดินเนี่ยโลกทั้งใบยังไม่รู้เลยว่าใต้เนินดินเหล่านั้นคือศูนย์กลางของอารยธรรมแรกของโลกอารยธรรมที่มีการเขียนก่อนจะมีอักษรในอียิปต์หรือเป็นเมืองที่เก่าแก่กว่าพีระมิดด้วยซ้ำแต่ใครจะรู้ล่ะว่าในอีกไม่กี่ปีถัดมาหลังจากการขุดค้นเลเยอร์ดจะได้พบกับเมืองนีนาเวเมืองหลวงของจักรวรรดิอัสซีเรียพร้อมกับคลังจารึกหลวงสถานที่เก็บแผ่นดินเหนียวที่จำนวนกว่า 20,000 แผ่นซึ่งกลายเป็นหนึ่งในการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกสิ่งนี้คือแผ่นดินเหนียวบางๆสีน้ำตาลเทามีรอยกรีดเป็นเส้นรูปสามเหลี่ยมและสัญลักษณ์ต่างๆด้วยลายมือของใครบางคนเมื่อราว 5,000 ปีก่อนมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าโคลิฟอร์มหรืออักษรลิ่มทำจากก้านอ้อเล็กๆจารดลงบนแผ่นดินเหนียวไม่ว่าจะเป็นการจารึกกฎหมายฮับบูราบีคำสอนมหากาพย์กิลกาเมชและต้นฉบับเรโนอาบัญชีข้าวสินค้าคำสั่งราชการคำอธิษฐานถึงเทพเจ้าจดหมายส่วนตัวสูตรยาและตำราดาราศาสตร์จากนั้นนำไปเผาด้วยไฟหรือปล่อยให้แห้งด้วยแสงแดดก็จะกลายเป็นแผ่นจารึกแข็งๆที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เลยครับแผ่นคูนิฟอร์มเหล่านี้ที่ถูกค้นพบแม้จะมีเป็นแสนๆและเต็มไปด้วยรอยกรีดดูคล้ายอักษรอย่างไรก็ดีในช่วงเวลานั้นยังไม่มีใครสามารถเข้าใจมันได้เลยสักกะคนแม้จะถูกเก็บมาเป็นอย่างดีแต่แผ่นจารึกเหล่านี้ก็ยังไร้วี่แววของความหมายเพราะไม่มีใครในโลกที่สามารถอ่านมันออกได้เลยแต่ในทางกลับกันมันกลับกลายเป็นความตื่นเต้นทางโบราณคดีเป็นดังห้องสมุดที่ทุกคนเข้าไปดูได้แต่ไม่มีใครสามารถอ่านหนังสือได้แม้แต่เล่มเดียวแต่ใครจะรู้ล่ะครับว่าก่อนการขุดค้นอย่างจริงจังของออสเทน เฮนรี่ เลอร์ดกว่า 5 ปีจะมีชายคนหนึ่งนามว่าแฮร์รี่ แคทริก ลอรินสันเจ้าหน้าที่ราชการอังกฤษที่ถูกส่งไปประจำการที่เปอร์เซีย
ในปีคริสตศักราช 1835 แม้เขาจะไม่ใช่นักโบราณคดี แต่ก็มีความหลงใหลในด้านภาษาและประวัติศาสตร์อยู่บ้างเล็กน้อย จนกระทั่งวันหนึ่งเขาเดินทางผ่านหุบเขาในอิหร่าน ทันใดนั้นเองเฮนรี่ได้สังเกตเห็นจารึกเบฮิสตูนแผ่นศิลาบนผาสูงที่มีการสลักข้อความต่างๆเอาไว้ ได้แก่อักษรเปอร์เซียโบราณอักษรเอลาไมต์และอักษรที่แปลไม่ได้ซึ่งภายหลังรู้ว่าคืออัคคาเดียนภาษาในระบบคูนิฟอร์มที่ถูกค้นพบในเวลาต่อมาหากแต่ว่าช่วงเวลานั้นยังไม่ได้มีใครไขมันออกได้อย่างไรก็ดีทางด้านลอริสันด้วยความหลงไหลเขาก็ได้เริ่มเปรียบเทียบอักษรภาษาเหล่านี้ทีละตัวทีละสัญลักษณ์โดยเริ่มจากอักษรที่แปลได้ของเปอร์เซียโบราณก่อนเพื่อใช้เป็นตัวอย่างในการเปรียบเทียบกับข้อความที่อ่านไม่ออกวันแล้ววันเล่าที่ลอริสันต้องใช้เวลาทั้งวันในการปีนขึ้นผาสูงเนี่ยต้องเสี่ยงชีวิตหลายครั้งแต่ด้วยความชอบส่วนตัวเขาไม่เคยยอมแพ้เขาต้องการจดจารึกทั้งหมดเพื่อไขปริศนาของอารยธรรมโบราณที่ไม่มีใครเข้าใจมาตลอด 3,000 ปีแต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้หรอกนะครับว่าคือภาษาอะไรพี่แกทำไปเพราะความสนุกเท่านั้นแหละในการถอดรหัสครั้งนี้พี่เขาไม่ต่างจากเชอร์ล็อกโฮมส์แห่งโลกตะวันออกเลยครับทว่าเขาใช้เวลาร่วมกว่า 20 ปีเลยนะครับในการถอดรหัสระบบอักษรที่ไม่มีใครเคยอ่านออกถึง 3,000 ปีกระนั้นเองอักษรลิมก็ได้เปล่งเสียงโน้ตตัวแรกออกมาพร้อมคำกล่าวที่ว่า Is what the key to unlock the void of antiquity สิ่งนี้คือกุญแจที่จะไขเสียงของโบราณกาล For the first time the dead tongue of the east spoke again มันคือครั้งแรกที่ภาษาของความตายในดินแดนตะวันออกจะกลับมาพูดอีกครั้งI felt as I was listening to the voice of King Long buried in the dust ผมรู้สึกราวกับได้ยินเสียงของกษัตริย์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ฝุ่นผงของกาลเวลา When I read the first message I did feel like a translator I feel like the first listener in 3,000 years ทั้งหมดนี่คือความรู้สึกของลอรินสันจนกระทั่งปีคริสตศักราช 1857 ราชบัณฑิตสถานแห่งอังกฤษได้จัดการทดลองให้นักวิชาการ 4 คนถอดรหัสจารึกแผ่นเดียวกันแต่แยกจากกันโดยไม่ให้ร่วมมือกันได้แก่แฮร์รี่ลอรินสันเอ็ดวาร์ดฮินส์จูเลียตออฟเบิร์ตวิลเลียมแฮร์รี่ฟ็อกแทลบอตผลลัพธ์คือทั้ง 4 คนแปลข้อความได้ใกล้เคียงกันมากๆแสดงว่าระบบถอดอักษรลิมประสบความสำเร็จแล้วและเมื่ออ่านออกได้นักโบราณคดีก็พบว่าแผ่นดินเดี่ยวพวกนี้ไม่ใช่ของชนเผ่าทั่วไปแต่มาจากอาณาจักรที่ชื่อว่าซูเมเรียนอารยธรรมแรกสุดของโลกที่เคยมีเมืองชื่อว่าเอรุกลาคัสเอลิดูเมืองที่มีวัดมีระบบกฎหมายและมีเทพเจ้าท้องฟ้าดวงจันทร์และตำนานน้ำท่วมรวมถึงกิลกาเมชฮีโร่ผู้ตามหาชีวิตอมตะก่อนพระคัมภีร์ไบเบิลจะถูกเขียนนิทานเกี่ยวกับน้ำท่วมใหญ่เทพเจ้าและมนุษย์คนแรกที่ท้าทายความตายบางนักวิชาการถึงกับพูดว่านี่อาจเป็นรากฐานของเรื่องราวในพระคัมภีร์เมื่อประติดประต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้วนักประวัติศาสตร์เริ่มรู้ว่าซูเมเรียนไม่ได้มีแค่อักษรเท่านั้นแต่ยังมีคณิตศาสตร์ฐาน 60 ที่เราใช้วัดเวลาในปัจจุบันระบบภาษีและสถาปัตยกรรมแบบขั้นบันไดซิกูเลตโลกเคยคิดว่าอียิปต์คืออารยธรรมแรกแต่หลังจากการค้นพบเมโสโปเตเมียโลกต้องเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ทุกวันนี้มีแผ่นจารึกมากกว่าครึ่งล้านจากเมโสโปเตเมียและอีกนับแสนที่ยังรอการแปลทุกชิ้นอาจบอกถึงเรื่องราวที่ไม่มีอยู่ในตำราใดๆเลยสักที่จริงๆคูนิฟอร์มนั้นไม่ใช่ภาษานะครับแต่เป็นระบบการเขียนใช้บันทึกหลากหลายภาษาที่ต่างกันเช่นซูเมเรียนอัคคาเดียนบาบิโลเนียนอัสซีเรียนเอลาไมต์ฮิตไทต์และภาษาอื่นๆอีกกว่า 10 ภาษาแผ่นดินเหนียวที่บันทึกด้วยอักษรลิมเหล่านั้นไม่ได้เป็นเพียงบันทึกธุรการอะไรชีวิตหากเต็มไปด้วยเรื่องราวความเชื่อระบบเมืองระบบคิดและรากฐานแห่งการอยู่ร่วมกันของพวกเขาเมื่อเราพลิกดูแผ่นแรกโลกก็เริ่มเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้เริ่มต้นจากเพียงหมู่บ้านเล็กๆหากแต่เคยสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินจินตนาการและเรื่องราวต่อจากนี้ล้วนมาจากบันทึกจากแผ่นคูนิฟอร์มถ้าเสียงผมดูแปลกๆขออภัยด้วยนะครับพอดีเสียงผมไม่ค่อยได้เลยครับพอดีเป็นไข้หวัดแต่เรื่องราวนี้ยังไม่จบนะครับยังมีตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะรีบตัดต่อให้เสร็จไวๆครับ
และเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับแล้วอยากได้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมจะรีบทำในตอนถัดไปฝากด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ The serpent coils near the herdsman's bright star. Note its position. It aligns with the lion's heart, as the tablets foretold.